B flat major scale ครับนะคะเริ่มที่อันแรกก่อนเนาะเป็น relative key ของ B flat major คือ B flat major คือ G minor G minor เราเล่น G natural เนาะเล่นให้เหมือน B flat ทุกประการเลยไม่มีฮาร์โมนิกนะเล่นตรงนี้ใช้นิ้วให้ถูกต้องนะคะพร้อมไปลาทีโดครับใช้นิ้วเหมือนปกติอะใช้นิ้วเหมือน D major scale อะนึกออกไหมใช้นิ้ว3พอจะหมดออกเทปแล้วต้องไปถึงนิ้ว4ถูกไหมพร้อมไปในออกเทปใช้นิ้ว3เปลี่ยนออกเทปใช้นิ้ว4แล้วไปตัวฮาร์โมนิกเพิ่มขึ้นมาเป็น G ฮาร์โมนิกไมเนอร์มันจะเปลี่ยนออกเทฟง่ายกว่าเดิมเพราะว่าตัวไมเนอร์ตัวฮาร์โมนิกอยู่นี่ใช่ไหมพอเจอฮาร์โมนิกเราจะเปลี่ยนออกเทฟโอเคไหมโอเคลองเล่นดู G ฮาร์โมนิกไมเนอร์พร้อมไปNatural minor เปลี่ยนออกเทปหรือยังยังต้องใช้นิ้วเลข3ครับเปลี่ยนออกเทปหรือยังเปลี่ยนแล้วใช้นิ้วเลข4เอาใหม่ครับทีละเหมือนเดิมมันจะง่ายขึ้นถ้าพอดีเล่นฮาร์โมนิกมาเจอฮาร์โมนิกโน้ตเราก็จะเปลี่ยนออกเทปทันทีเลยอ่ะไปเลยลาทีโดเรมีอัพฮาร์โมนิกซีโดดีลาอ่ะ
B minor ครับเป็น relative key ของ D major scale นะอ่ะพร้อมเริ่มลาทีโดฟาโซไปลาทีโดไปไหนอ่ะเล่นกี่ออกเทฟสองจะจบยังจะจบจบแล้วจบแล้วใช่นิ้วห้าโดทีเออเดี๋ยวก่อนนะลาโซฟามีเรอ้าวโดทีลาโซฟามีอ้าวโดทีลาโอเคต่อไปเหมือนเดิมเพิ่มฮาร์โมนิกจะง่ายขึ้นพร้อมไปเล่นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเรมีตัวฮาร์โมนิกขึ้นไปครึ่งเสียงและเปลี่ยนออกเทฟทีโดเรมีฟาอัพซีลาซีฟามีเรย้ำโดทีลาเปลี่ยนซีลาฮาร์โมนิกอยู่ไหนลาซีฟามีย้ำโดทีลาอย่าลืมตัวฮาร์โมนิกโน้ตด้วยนะคะเราเพิ่มไดนามิกที่มือซ้ายนิดหน่อยนะครับเราจะไม่ให้ตัวที่2ดังเกินไปเนาะฉะนั้นลองใช้ข้อมือแบบที่เราฝึกซ้อมกันนะคะเริ่มห้องที่3 1 2 3 1พร้อมไป1 2 2 3ซ้ายยกโอเคซ้ายยกขวายกไหมยกขวาไม่ยกขวาไม่ยกขวาเป็นเลกาโต้หมดเลยแอบที่1สองซ้ายยกยกข้อมือสองสามกดสองยกข้อมือเก่งมากครับแล้วเอาไปฝึกที่ประโยคถัดไปใช้ข้อมือแบบนี้เหมือนกันเนาะ